นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Only Friends เพื่อนต้องห้ามนะฮะ EP ที่ 9 นะครับผมเข้าสู่4 ตอนสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องราว EP ก่อนเนี่ยก็คือเหมือนจะพังกันยิ่งขึ้นนะครับทลายแต่สุดท้ายตอนใกล้จบเนี่ยมันกลับมารวมกันได้โดยเฉพาะตัวมิวนะครับผมกับท็อปเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยกันได้รอดูซิว่า EP นี้เนี่ยความพังที่มันเกิดจากตัวเรใน EP ก่อนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันต่อชีวิตแต่ละคนนะครับผมตัวของเรกับแซนจะกลับมาเจอกันไหมตัวของมิวกับท็อปจะกลับมาคู่กันไหมเดี๋ยวลองมาดูกันต่อใน EP นี้ครับกับ EP ที่ 9 เพื่อนต้องห้ามครับผมกับ Only Friends เพื่อนต้องห้าม EP ที่ 9 ก่อนอื่นเลยขอบคุณทาง GMTV นะครับผมที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับเรื่องนี้ EP ที่ 9 ไปเลยมันก็เรื่องของกูป่ะวะแต่มึงทำแบบนี้กับกูไม่ได้ไงกูต้องทำไงวะมึงถึงยกโทษให้กูอ่ะมึงก็แค่หันหลังกลับแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกอ่ะเล่นยากันเหรอรู้ตัวไหมอยู่ที่ไหนมึงไม่เคยเห็นหัวมึงฝืนแล้วนี่กูถอนตัวเยอะมากผมขอไปนอนบ้านพี่ได้ปะอย่าเลยมึงเป็นน้องเพื่อนกูเดี๋ยวเชื่อมด่ากูอีกอ่ะเราไม่ต้องบอกให้เจรู้ดิเด็กมันก็ยั่วอ่ะ The Return นะชื่อตอนเลยอ่ะการหวนกลับมาคบกันใหม่หรือเปล่าแอบเห็นเขาลงมาแล้วนะแต่ก็ต้องเก็บบอลอ้าวมิวไอเชื่อไม่เลยอ่ะเชื่อมกลับไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่ะส่วนเลคงเมาหลับอยู่ข้างบนอ่ะเมื่อคืนมันหนักมากเกิดอะไรขึ้นบ้างวะจำไม่เห็นได้เลยเด็กทำความสะอาดสระว่ายน้ำจำไม่ได้ดีแล้วเมื่อคืนเละเทะมากเลยอ่ะนี่มาทำอะไรแต่เช้าเนี่ยไม่กลับบ้านตัวเองอ่ะเรายังไม่ได้กลับเลยตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ เ
มื่อคืนเรานอนเฝ้ามิวอยู่อะแล้วนี่มิวหิวไหมอยากกินอะไรหรือเปล่าในตู้เย็นมีไข่ขนมปังอยู่อะ ไม่เอาอ่ะจะกลับบ้านละ หนักหนัก มิวมิว เป็นไรเปล่าอะไม่เป็นไรอ่ะน่าจะลุกเร็วไปหน่อย แบบนี้ไม่ได้นะมิวแล้วมิวต้องดูแลตัวเองได้แล้วอะไม่งั้นมันจะพังไปหมดทุกอย่างอะกลับขอบสัก เนี่ยคนเขาเป็นห่วงอ่ะ มึงจะรีบไปไหนอ่ะ คุยกับกูก่อนดิ กูไม่อยากคุยอ่ะ กูไม่อยากคุยกับคนที่ทำให้กูเกือบติดคุก มึง กูขอโทษ กูไม่มีอะไรแก้ตัวทั้งนั้นอ่ะ แค่นี้ใช่ปะกูจะได้ไปเรียนต่อ อย่าพึ่งดิ กูยังอยากเคลียร์กับมึงอยู่นะเว้ย กูว่ากูเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้นแล้วนะ เนาะกูดีใจด้วยนะ กูต้องหาถ้วยรางวัลให้มึงป่ะ ที่มึงเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้นแล้วอะ มึงอย่าประชดกูดิ กูไม่ชอบ ไม่ชอบก็เรื่องของมึงเดกูเคยขอให้มึงมาชอบกูด้วยเหรอหลบ กูบอกให้หลบ กูบอกให้มึงหลบไง เอาดิ ถ้ามึงเกลียดกูมาก ไม่อยากคุยกับกูมาก มึงก็ต่อยกูดิ จะได้ระบายอารมณ์มึงด้วยไง ต่อยกูดิ มึงเข้ามาในชีวิตกูแล้วอ่ะ กูไม่ปล่อยมึงไปหรอก อยากต่อยกูป่ะเอาดิ รู้ว่าเขาชอบมันอะมันเลยทำแบบเนี้ย ไอเลมึงก็ไม่ได้ดีกับกูสักเท่าไหร่หรอกนะ สะใจมาก ขอบคุณคุณท็อป สะใจจริงๆ มาบ้านนี้ พี่ถ่ายรูปสวยวะรูปพอร์เทรตแบบเนี้ยมันจะถ่ายง่ายนะแต่ถ่ายให้สวยอะยากเหมือนพี่ดึงเอาความรู้สึกของพวกเขามาได้อะ ส่วนใหญ่คนที่กูถ่ายอ่ะ กูต้องรู้จักประมาณนึงก่อน กูถึงจะดึงอินเนอร์เขาออกมาได้แบบเต็มที่ แต่กูว่ากูยังต้องฝึกเยอะว่ะพี่ถ่ายผมบ้างดิผมยังไม่เก็บไว้อะ แต่ผู้ชายคนนั้นอ่ะนะ ใช่ แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะ
กูถ่ายหลังเอาเสร็จแล้วนะพี่ทำความรู้จักแบบกูอะ งั้น พี่ก็มาลองทำความรู้จักกับผมบ้างดิ เออ แต่มึงชอบผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้ดิ ตั้งแต่ผมได้คุยกับพี่อะมันก็รู้สึกว่า อยากลองอะ แต่มึงเป็นน้องเพื่อนกูนะเว้ย ก็บอกแล้วไงว่าเราก็ไม่ต้องบอกให้เจรู้ดิ นั่งรู้สึกผิดทีหลัง ก็เด็กมันยั่วเนาะ คืนนั้นมันดีมากเลยอะพี่ ผมไปหาพี่อีกได้ปะ พอแล้ว กูไม่เอาใครซ้ำสอง เดี๋ยวจะเริ่มคิดได้ว่าคนที่เอาซ้ำสองไม่ใช่คนนี้คนเดียวคือนิก เมื่อน้ำแข็งใส่ถังยัง แต่แล้วมึง จอน ทีมตัวสำรอง ทีมที่สำรอง มึงทำไมกูถึงยังไม่ลืมไอ้ตามสักทีวะทั้งที่แม่งทำให้เฮี้ยกูตั้งเยอะอะมันมีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ปะที่อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงรักคนเลวอะเฮ้ย หรือแม่งมีฮอร์โมนบางตัวในตัวกูอะแม่งถูกกระตุ้นขึ้นมาวะ กูว่าแม่งไม่เกี่ยวกับฮอร์โมนหรอกเว้ย แต่เราสองคนแม่งเป็นมาโซคิดอะ มาโซคิดเฮี้ยอะไรมึงวะคืออะไรโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บ ก็นี่ไงมาโซคิสเราสองคนแม่งชอบถูกทำให้เจ็บอยู่เรื่อยๆ ยิ่งเขาฟาดเราก็ยิ่งชอบ แล้วเราก็ไม่ไปไหนสักทีหนึ่งอะ เช่นน่าสงสารชิบหายเลยทำไมวะเนี่ยนะที่กูมีคนเข้ามาจีบนะเว้ย ใครวะ ไอคนที่มึงเคยเล่าให้กูฟังปะที่เขาชวนมึงไปทำงานด้วยอะ เขาชื่อพี่แดนยังส่งข้อความหากูอยู่เลยเนี่ย ว่าอะไรวะ เที่ยวให้สนุกนะ กลับมาแล้วพาพี่ไปเที่ยวบ้างเลย ดิสันนิก มึงมีคนดีๆมายืนรอแบบนี้แล้วอะมึงต้อง move on แล้วนะเว้ย กูว่าจะลองดูอ่ะแล้วมึงอ่ะเลยอ่ะกูว่านะไอเลกับไอมิวอ่ะยังไงก็ไปกันไม่รอดมึงเชื่อกูนะสักวันหนึ่งนะไอเลต้องคานข่าวกลับมาหามึงแน่นอน แล้วไงวะ มึงจะให้กูรอกินของเหลือ กูไม่เอาด้วยหรอก มึงดูหน้ากูด้วย กูมันหล่อเลือกได้นะเว้ย โอ้ยจ่าพ่อคุ ดู ณ ดิ ดูหน้ากูดิ ถ้ามึงหล่อจริงอ่ะมึงไม่มานั่งเล่นกีตาร์ให้กูฟังแบบนี้หรอก นี่มึงช็อตฟิลกูชิบหายเลย ชน สนหน่อยพี่โอ มากูแม่งจะพูดว่าดิ้งให้กับความเจ็บช้ำกูว่าพูดได้ไม่เต็มปากอ่ะ เพราะมีกูที่อกหักอยู่คนเดียว มึงแม่งมีไอเลเป็นตัวตายตัวแทนในท็อปแล้วนี่ อะไรพี่โอ ไม่มีใครเป็นตัวตายตัวแทนใครอย่างนั้นน่ะ ผมก็รักไอเลมันจริงๆ คนที่มันอยู่ข้างเรามาตลอดอะเราก็ไม่ควรมองข้ามถูกต้องปะล่ะ เมลความดีแม่งซื้อความรักไม่ได้หรอกเว้ย ถ้ากูคิดแบบมึงนะ ป่านนี้กูมีผัวไปเป็น100 คนแล้ว เพื่อนดีๆ กูเยอะแยะจะตายไป โอ้พี่มาสอนผมอะตัวเองรอดแล้วเหรอไปงอเขายังอะ ย้อนกูอีกโว้ย คิดถึงโว้ย
เดี๋ยวกูเลี้ยงช็อตมึงเพิ่มเลยดีกว่า ไปรอตรงนี้นะ ความดีมันซื้อความรักไม่ได้จริงๆแหละ สวัสดีครับ ขอชนแก้วด้วยได้ไหมครับ ได้สิครับ นี่ขาประจำที่นี่เลยใช่ไหมครับ ผมเห็นอยู่บ่อยๆอ่ะ เห็นอยู่บ่อยๆแล้วทำไมเพิ่งเข้ามาทักล่ะครับ ก็เห็นว่าน่ารัก คิดว่ามีแฟนแล้วอะดิ ใช่ เขามีแฟนแล้ว เฮ้ยเซ็งเลย ไปดีกว่า ทำไมยังออกมาเที่ยวอีกอะวันก่อนก็เพิ่งเป็นลมไปอะทำไมไม่พักบ้าง แล้วยุ่งอะไรด้วยอ่ะ ชีวิตเราอ่ะ ไม่ต้องยุ่งได้ปะ เราไปห้ามอะไรมิวไม่ได้หรอก เราไม่มีสิทธิ์ แต่เรามั่นใจนะว่า มิวรู้ดีว่ามิวกำลังทำอะไรอยู่ แล้วไอ้เลไปไหนอะ เดี๋ยวก็มา มิว นี่แน่ใจจริงๆแล้วใช่ไหม แน่ใจอะไร ก็แน่ใจว่ามันรักมิวคนเดียวจริงๆ นี่กะจะมาดิสเครดิตคนอื่น เพื่อให้ความชั่วของตัวเองดีขึ้นเหรอ เปล่าเลย เราก็แค่ อยากให้มิวเผื่อใจไว้บ้าง หมายความว่าไง เราแค่อยากให้มิวรักตัวเองเยอะ มิว โทษทีอ่ะรีรถติดมากเลยอ่ะ โทษนะ ไม่เป็นไร ขอบใจมึงนะที่ช่วยกูวันนั้นอ่ะ แต่จริงๆพ่อกูก็จัดการได้มึงไม่ต้องยุ่งหรอก ๆ เพราะทีว่ะ แต่บางเรื่องอ่ะ กูจะเป็นต้องยุ่งจริงๆ คืนนี้กูนอนนี่ได้ป่าวะ กูไม่ได้นอนห้องมึงนานแล้วนะเว้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ตอนปี 2ปะวันเกิดไอเชื่อมอ่ะ เธอเคย ที่ ไม่ แม่ง รู้สึก เมา กับ หนั เขา ก จริงๆหรอก มิวเอ้ย จำไม่ได้วะแต่ไม่ได้วะมึง พรุ่งนี้แม่กูเข้ามา ๆเอาเหรอ เขามาทำอะไรวะ มาซื้อของไปเข้าร้านอะ ให้กูพาไปปะ ไม่เป็นไร ไปแท็กซี่ดีกว่า ง่ายดีด้วย แต่คืนเนี้ยกูอยากอยู่กับมึงนะเว้ย มิว คนอื่นจะคิดยังไงก็ช่างเขานะเว้ย กูอะสนใจแค่มึงคิดยังไงกับกูมากกว่า ไอเล ตอนเนี้ย มึงรักกูแค่คนเดียวหรือเปล่าวะ จี๊ดเลย จี๊ดเลยคำถามนี้ ใช่ดิ อืม กับมึงอ่ะ กูใช้คำว่ารักได้ชัดเจนที่สุดแล้ว อืม เดี๋ยวต้องช็อตฟิล เดี๋ยวต้องโดนช็อตฟิล หยุดก่อนไอเล เห็นไหม อีกแล้วเหรอวะทำไมวะมิว ทำไมมึงถึงยอมไอ้ท็อปแต่ไม่ยอมกูอะ สรุปนี่มึงแค่อยากได้กูใช่ปะ มึงแค่อยากชนะไอ้ท็อปใช่ปะ อืม ไม่ใช่ดิวะ แต่มึงบอกเหตุผลกูมาได้ปะ บอกกูมาได้ปะว่าทำไมมึงถึงไม่ยอมให้กูเอาสักทีอะกูมันแย่มากเหรอวะ กูทำดีกับมึงมาตลอด4 ปีอะมันเทียบไม่ได้กับที่มึงเพิ่งเจอไอ้ท็อปไม่กี่เดือนเหรอ เข้าใจยัง ว่าความดีซื้อความรักไม่ได้
ตอบกูไม่ได้ใช่ปะกูตอบให้มึงก็ได้ เพราะมึงยังโง่รักไอ้ท็อปอยู่ไง Trying to remember all the ก็ shit รู้ that ตัว went นี่นะ down. I don't know what your intention was. Like trying to memorize the Bible backwards to the start and reciting it from my heart upside down. Oh, please, on your knees. The men watch you defend. I'm right, therefore I fight. You're wrong, this fight is lifelong. See the water flowing under bridges. My friend has come to pay its dues. Show it's you. อยู่ไหนอะนี่เรานอนไม่หลับอีกแล้วอะมาหาหน่อยได้ปะไม่อยากกินยาแล้วอะ เหรอ ทำไมรับช้าจังอะทำอะไรอยู่วะ มึงมีอะไร อยู่ไหนอะอยู่ห้องปะเดี๋ยวไปหา ไม่อยู่ แล้วมึงอยู่ไหน ทำไมมึงต้องรู้วะ บอกมาเดี๋ยวกูไปหา มึงไม่ต้องมา กูไม่ได้อยากเจอมึง มึงอย่างงี้เง่าได้ปะรีบบอกมาดิเดี๋ยวกูไปหา กูกำลังมีความสุขของกูอยู่อะมึงอย่ามารบกวนเวลาของกูดิ ไอ้แซน มึงวางสายใส่กูไอ้แซน เธอก็แค่อยากเอาชนะเขานั่นแหละเธอแค่จะแพ้เขาไม่ได้อีกคนหนึ่งเท่านั้นเอง เจ้ากรรมนายเวรโทรมาเหรอ เออดิไม่คงเมาอีกแล้วอะยังบ่นเฮียไม่รู้จะบอกจะมาหา เอ้าแล้วไม่รู้เหรอมึงอยู่ไหนอ่ะ ไม่รู้ดิ กูไม่ได้บอกมันอะแต่ถึงบอกไปนะเมงก็ไม่มาหรอก กูไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอะแล้วถ้าเมงจะขับมาจริงๆนะ ไม่ต้องขับข้ามเขามา2-3 ชั่วโมงอะ เฮ้ยมึง อย่าดูถูกพลังแห่งความรักนะเว้ย คนเราแม่งทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ แต่กูว่าสำหรับไอเลอะมันไม่ใช่พลังแห่งความรักว่ะ มันเป็นพลังแห่งความเงียบ พลังแห่งการเอาชนะ แดกดีกว่า น้องไม่จบไม่สิ้นนะอะตอม ไอ้ตอม มาทำอะไรบ้านกูดึกดื่นวะ ขอผมเข้าไปข้างในก่อนได้ปะ กูทำงานอยู่ มีอะไรก็รีบพูดมา แล้วทำไมพี่ไม่ตอบข้อความผมเลยอะ ก็กูงานยุ่งหลายอย่าง มีอะไรก็รีบพูดมาเร็ว ขอผมข้างบ้านพี่ได้ปะ ไม่ได้กูไม่สะดวก มึงกลับไปเลยไป มึงเมาแล้วเว้ยตอม กลับไป อะไรวะ นี่พี่จะฟันผมแล้วทิ้งเหรอ อะไรของมึง ก็มึงให้ฟันไม่ใช่เหรอ กูเห็นมึงอยากลองกูก็สนองให้ มึงแค่รู้จักตัวเอง จะเป็นเกย์เป็นแบร์เป็นแฟนเป็นเฮียอะไรมึงก็ไปจ่อยชีวิตซะ โอ้กูสับเปิดโลกให้มึง อ๋อ นี่ผมได้ขึ้นครูกับพี่แค่นั้นเหรอ ขอบใจนะ แต่ผมว่า พี่ทำแบบนี้ไม่เฮี้ยไปว่ะ ไอ้เฮียเอ้ย เฮ้ย ผมแคร์พี่นะเว้ย มึงจะมาแคร์เฮียอะไรกู น้ำแตกก็แยกทางดี มึงอย่าดราม่า อย่ามาคาดหวังความน่าใสจากกูเลย มึงกับกูเป็นคนละลีก
หนังที่กูชอบที่สุดของพิกซ่าคือ Inside Out มึงรู้จักปะ เอาจริงดิ กูก็ชอบอินไซด์เอาท์เหมือนกันเว้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย ไอตัวช้างในจินตนาการชื่ออะไรนะมึง บิงบอง ไอบิงบองนั่นแหละ เฮ้ย ไอฉากที่แม่งหายไปอ่ะ กูแม่งร้องไห้เลยนะเว้ย โอ้โหมึงร้องไห้เลยเหรอ เออ เด็กๆมึงไม่มีใครคบปะวะคุยคนเดียวอย่างเงี้ย กูชอบคุยกับแม่ซื้อ มีอะไรปะ ฮะ ยังไงวะ แม่ครับมาเล่นกับผมหน่อย ผมอยากเล่นด้วย ผมไม่มีเพื่อนเล่นซื้อของเล่นให้หน่อยได้ไหมครับ ว่ามึงอะไม่ได้เหงา มึงอะบ้า มึง ทำไมเราสองคนไม่เอากันเองวะ อุ้ย อะไรของมึงเนี่ย อุ้ย มึงเมาปะเนี่ย อุ้ย ไม่เอา มึงเป็นรูมเมทกูนะเว้ย กูพูดจริง มึงกับกูก็ชะตากรรมเดียวกันนะรักคนที่เขาไม่รักเราทั้งที่เราสองคนแม่งมีดีจะตายห่าทำไมต้องรอคนที่เฮี้ยพวกนั้นวะ จริง ๆ อ่ะ กูคิดภาพเวลาเป็นแฟนกับมึงอ่ะ ก็ไม่น่าเกลียดนะ อะไรของมึงเนี่ย ความเหงามันเป็นขั้วบวกขั้วลบเปล่าวะฮะ กูพูดจริงๆมึง หรือจริงๆเราอ่ะ อาจจะแค่มองข้างไปเองก็ได้นะ ยังไงเนี่ยฉันว่าเดี๋ยวโดนช็อตฟิลไม่ได้หรอกฉันว่าต้องมีอะไรช็อตฟิลชัวร์ไม่จูบแล้วก็หัวเราะอาร์กันก็ยังสักอย่างกันฉันว่า Biggest part of my story, healing my soul, help me feel completion, bringing me here to my glory. ไอ้สัสไม่ได้จริงว่ากูจูบกับมึงแล้วกูไม่รู้สึกเฮี้ยอะไรเลย กูเหมือนกัน แม่งไม่สปาร์คเฮี้ยอะไรเลยวะอายไวสัตว์กูแม่งเสลยชิบหายเลยอะโอเคปะวะ โอเคนี่ไม่เป็นไรมึงขำๆเพื่อนกันไปนอนดีกว่ามึง เพื่อนกันนอนก่อนก็พออย่าเอากันให้มันวุ่นวายเลยมึง นอนกอดก็พอ อย่าเอาให้วุ่นวาย มานอนกอด กูทำเฮี้ยลงไปวะ ฉันว่าอะไรโดนช็อตฟิลมาถึงที่จริงว่ะ ขอบคุณครับ เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันอ่ะพวกมึงเอากันเหรอ ไอ้เลมึงมาได้ไงเนี่ย กูบอกว่ากูจะมา กูทำตามสัญญาไง ตอนนี้มันตี 2อ่ะนะมึงขับรถมาเองเหรอ ก็ดิ ถ้ากูไม่ขับมา กูคงไม่เห็นหรอกพวกมึงเอากันอยู่อะ เฮ้ย พวกกูสองคนไม่ได้เอากัน แค่นอนกอดกันเฉยๆอะคือเรื่องนอก ไม่ต้องพูดเลยมึงกับกูจะได้กันอ่ะไม่ก็ไม่ใช่เรื่องของไอ้เล แต่พวกกูสองคนไม่ได้เอากันจริงนะเว้ย กูไม่คิดอะไร ช่างมันนิกพวกมึง2 คนจะได้กันเนี่ยกูไม่ติดหรอก แต่คืนนี้กูขอนอนด้วยนะ ฮะ เห็นปะ เฮี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้เล ก็กูขอนอนด้วยไง หรือจะ3 คนไหมกูไม่ติดนะ งอกไปเลยปะ ไม่ออกเร็วถือว่ามันตั้งไกลอ่ะ ออกไปเลยไอ้กูนอนดีปานิก คนไม่อยากจะเอาชนะเนี่ยนิสัย ดิ ออน3 คนนอนยังไงวะเนี่ย แล้วนี่มึงรู้ได้ไงเนี่ยว่ากูอยู่ที่นี่อ่ะ ก็ไอ้นิกลงสตอรี่เช็คอินไว้อะใช่ไหมนิก นอนฝันดีนิก อันนี้มึง มิว ตื่น เป็นไรปะเนี่ย เอ้าแม่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เห็นโทรบอกเลย แม่เคาะประตูเป็นชั่วโมงแล้วโทรหาเป็น100 สายก็ไม่รับ แม่เป็นห่วงก็เลยไปขอกุญแจสำรองเปิดเข้ามาเนี่ย โทษทีครับทีมิวเผลอหลับอ่ะ ยาวเลย ของมิวเหรอ
นี่สูบบุหรี่แต่เมื่อไหร่อ่ะ ไม่นานนี้เองอะแต่ว่ามิวไม่ได้ติดนะแม่ ไม่สูบได้ไหม แม่ขอ มิวช่วงนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก มีอะไรก็บอกแม่ได้นะ แม่ว่ามิวเปลี่ยนไปนะ ดูโทรมแล้วก็ผอมลงด้วยเนี่ย ไม่มีอะไรแม่ มิวแค่เครียดโปรเจกต์จบเฉยๆอะแต่ดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องห่วงนะแม่ แต่แม่ว่ามิวปะ มิวไปอาบน้ำก่อนดีกว่า จะได้ไปซื้อของกัน ไปละดีๆ พระเอกของเราต้องมาแล้ว ไม่ แหละ รับเลยอะแม่ เดี๋ยวไปดูแท็กซี่ข้างนอกแล้วกัน แต่ไม่รู้จะมีไหมนะ แม่บอกแล้วไงให้เรียนขับรถจะได้สะดวกเนาะ มิวกลัว10 ล้อจะตายแม่ก็รู้ 10 ล้อ ใช่เหรอมิว มิว พระเอกมาแล้ว แม่สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ ผมท็อปนะครับ เป็นเพื่อนมิว อ๋อท็อปแม่เคยเห็นในไอจีของมิวอ่ะ ตัวจริงหล่อกว่าในรูปอะเนี่ย ขอบคุณมากครับแม่ มาทำไมอะมีอะไรหรือเปล่า พอดีมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย วันก่อนยังไม่ได้บอกเลย ทำไมไม่โทรมาบอกก่อนนะจะออกไปซื้อของกับแม่อะไม่ว่าง เราโทรไปแล้วแหละ แต่มิวไม่รับอ่ะนี่กำลังจะไปซื้อของกันใช่ไหมครับ ใช่จ้ะแม่จะซื้อของตกแต่งร้านอ่ะ งั้นถ้าไม่รบกวนเนี่ย ให้ผมไปส่งไหมล่ะครับ อืม ไม่ต้องอะจะไปกันเองได้ แท็กซี่ยังเยอะอย่างเงี้ย ไหนบอกว่าเรียกยากไงหนูให้เดินไปเดี๋ยวลมก็แรงฝนจะตกด้วยเนี่ย ไม่เอาหรอกเพื่อนเสนออ่ะเราก็ไปสิ แต่แน่ใจนะว่าจะไม่รบกวนท็อปอะจ้ะ ไม่รบกวนเลยครับ พอดีวันนี้ผมว่างทั้งวันนะครับ ยังไงแม่มิวก็เหมือนแม่ผมนะครับ กูกลับบ้านก่อนนะมึง ไม่อยากขัดขวางความรักว่ะ อย่าปล่อยให้บรรยากาศโรแมนติกเสียเปล่าไปนะมึง เพื่อนหนีกลับก่อนเลย สรุปไอ้ดิ้งมึงกลับว่ากูเหรอ มึงก็รู้ตัวนี่ กูหน้าด้านอยู่ละกูไม่สนใจหรอก กูถามมึงจริงๆนะเลย มิวเขาไม่รู้เรื่องกูกับมึงเหรอวะ รู้ดิ แต่ไม่ทั้งหมดนะ แล้วเขาว่าไงวะ ก็มันไม่รู้ว่ากูกับมึงเอากันอยู่อะ แบบนี้ก็คือกูเป็นชู้อ่ะดิ สงสารมิวเหมือนกันนะ โดยท็อปหลอกยังไม่พออ่ะ ยังมาโดนมึงหลอกอีกอ่ะ กูว่าเราพอแค่นี้ดีกว่าป่าวะ เฮ้ยแซน มึงไม่ใช่ชู้ มึงก็เป็นคนสำคัญของกูเหมือนกันอะ เอ้า ชู อย่าคิดมากดิ พูดที่มันดู เลิก ดี พูดจาแบบนี้ได้บอกว่าวะกูไม่ใช่สิ่งของนะเว้ยที่มึงจะมาแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอ่ะ กูก็มีความรู้สึก มึงทีกูดีๆหน่อยดิวะ เฮ้ยกูว่ามาพูดตรงๆกันดีกว่าวะ กูยอมรับก็ได้ กูชอบมึง แต่กูก็ชอบมึงมากด้วย กูหึงมึงกับมิว แต่กูก็ทำอะไรไม่ได้บอกว่าวะ แต่ที่กูพูดเนี่ย กูไม่ได้อยากให้มึงกลับไปนั่งเลิกกับมิวหรือทำเหี้ยอะไรก็ตามนะ กูแค่ไม่อยากเป็นตัวเลือกของใคร แล้วมึงก็อย่าเสือกมาสงสารกูด้วย ความรู้สึกกูอะกูจัดการเองได้เว้ย
ขอบใจนะที่พูดตรงๆอ่ะ กูก็ชอบมึงเหมือนกัน แต่มิวมันก็เป็นคนสำคัญของกูอ่ะ จะให้ตัดเลยมันก็ไม่ง่ายเปล่าวะ ก็แต่มึงแล้วกัน กูไม่กดดันมึงอยู่แล้วอะแต่ถ้ากูเจอคนใหม่ที่เขาไม่มีเงื่อนไขอะกูก็พร้อมจะไปกับเขาเลยนะ กูไม่รอมึงนะ ชัดเจน เคลียร์ดี ชอบ ไม่ต้องให้เขาดูหรอกท็อป นี่ ส่งแล้วกลับเลยก็ได้นะ ไม่ต้องรอ เดี๋ยวเรียกรถกลับเองอะ ไม่เป็นไรอ่ะแถวนี้รถหายากแถมของมิวก็เยอะด้วย เดี๋ยวเราช่วยดีกว่า พูดอะไรก็รีบพูดมาเหอะ จะมาคุยเรื่องเลใช่ปะทำไมอะแล้วอีกอย่างมันเกี่ยวอะไรกับท็อปด้วยเหรอ ก็แค่อยากให้มิวรู้ว่า คนที่มิวคิดว่ารักแล้วก็หวังดีกับมิวมากที่สุดอ่ะมันก็ไม่ได้ดีไปซะทุกอย่างหรอกนะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะ เราไม่อยากใช้วิธีสกปรกเพื่อสร้างโอกาสให้มิวกลับมา เราปล่อยมันเป็นเรื่องของมิวดีกว่านะ เราไม่เข้าไปยุ่งอ่ะมิวแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะไม่ว่าเราอยู่ในสถานะไหนนะเราเป็นห่วงมิวเสมอ แต่ถ้ามิวคนใหม่ที่ชอบปาร์ตี้อ่ะเป็นมิวคนที่อยากเป็นจริงๆแล้วเราก็เราแฮปปี้ด้วย แต่ว่าถ้าไม่ใช่อ่ะเราก็อยากได้มิวคนเก่ากลับคืนมามาแล้วโอเคขอเพิ่มเท่านี้ค่ะเท่านี้ค่ะเดี๋ยวแกถึงให้นะค่ะเท่าไหร่คะ แม่ครับเดี๋ยวผมช่วยครับ ขอบคุณนะ เป็นไงครับแม่ได้ของครบไหมครับ ครบจ้าได้เกินด้วยเนี่ย เยอะกว่าที่ต้องการเยอะเลยเนี่ย ขอบใจมากนะที่วันนี้มาช่วยอ่ะ แล้วก็ไหนๆช่วยขนาดนี้แล้ว ถ้าช่วงคริสต์มาสท็อปว่างนะลูก ไปที่ร้านไปดูสถานที่ เผื่อว่ามีไอเดียอะไรจะได้เสนอพวกเรามาตกแต่งร้าน แม่อยากได้เทสวัยรุ่น แม่ เดี๋ยวมิวช่วยดูให้ก็ได้ ไม่ต้องกลัวคนอื่นเขาหรอก เว้ยไม่รบกวนเลยครับ ผมไม่อยากไปอยู่แล้วแต่ผมก็อยากเห็นร้านคุณแม่ด้วย ต้องอบอุ่นเหมือนครอบครัวคุณแม่แน่เลยนะครับ ปากหวานรู้จักพูดเอาใจผู้ใหญ่ด้วย ยังไงก็ฝากมิวด้วยแล้วกันนะ เนี่ยตอนเนี้ยผอมลงไปอีกแล้วเนี่ย กินให้มันเยอะๆหน่อยเราอะพวกของที่แม่เอามาฝากเนี่ย กินให้หมดเลยนะ แล้วก็อย่าลืมเอาไปฝากท็อปด้วย เขารวยจะตายแม่ เขาหากินเองได้ไม่ต้องแบ่งเขาหรอก ของดีของบ้านเราอะหากินยากนะ เนี่ยขนมที่แม่เอามาเนี่ยเอามาจากร้านเลยนะ แม่ทำเองอร่อยนะใช่ ถ้างั้นดีเลยครับ ผมไม่อยากกินอยู่แล้วครับ ถ้าอย่างนั้นต้องไปบ้านแม่ให้ได้เลยนะเนาะ จะปฏิเสธยังไงดีล่ะครับ แต่ถ้ามิวอนุญาตเนี่ยยังไงผมก็จะไปให้ได้เลยนะครับ ถึงไม่อนุญาตก็ไปได้ อันเนี้ยแม่ชวนเองมิวไม่เกี่ยว ไปดีกว่านะ จ้ะชนะใจแม่เรียบร้อย วางยังไงดีอะ แม่ชอบว่ะ ได้ครับ ไม่ได้มาเที่ยวแบบนี้นานแล้วอะรู้สึกแก่จังเลย โหพี่ของนี้อยู่ที่ mindset ถ้าพี่คิดว่าตัวเองแก่อะพี่ก็จะรู้สึกแก่นะ แต่ถ้าพี่อยากแก่ ผมก็จะเรียกพี่ว่า daddy แดดดี้เลยเหรอ แดดดี้ที่เป็นแบบ นี่คือพ่อเลยนะ คือพี่ยังไม่ถึง 40 เลย ไม่ใช่แบบนั้น daddy ที่ผมหมายถึงไม่ได้แปลว่าพ่อ จะหมายถึงว่าคนที่แก่แต่ยังฮอตอยู่อะ งั้นก็ตามสบายจะเรียกอะไรก็เรียก แต่งั้นขอบใจนะที่ชวนออกมา นานๆทีได้ปลดปล่อยตัวเองก็ดีเหมือนกัน อะไร เต้นกันไง งั้นวันนี้พี่ไม่เป็นบอสแล้วนะ เรียกพี่ว่าแดดดี้แดดละกัน โอเคครับ เ
รู้สึกไหมล่ะ รู้สึกเหมือนตอนจูบกับบอสตันไหมอ่ะ เอาเดินไปเห็นบอสตันอีกโอ้ยชีวิตมันวนเวียน เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันนะ พี่รอที่โต๊ะนะ เดี๋ยวมาครับ มีคนเข้าอยู่ มึงตามกูมาเหรออีนี่กูจะแจ้งตำรวจจับมึงแล้วนะ กูไม่ได้ตาม กูบังเอิญมาเจอ มึงมาเคาะประตูห้องน้ำกูมึงต้องการอะไร กูแค่อยากคุยกับมึงเป็นครั้งสุดท้ายอะกูอยากบอกมึงว่า กูเสียใจกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงๆนะ มึงไม่ต้องยกโทษให้กูก็ได้ แค่อยากให้มึงรู้ไว้อะว่า เวลากูได้อยู่กับมึงอะกูโคตรมีความสุขเลยนะสำหรับกูอะมึงเป็นคนเก่งมากนะเว้ย สักวันหนึ่งมึงก็คงได้เป็นตากล้องชื่อดัง อย่างที่มึงอยากเป็นอะแล้วมึงก็ไม่ใช่คนเลวด้วย เพื่อนๆอะเขารักในสิ่งที่มึงเป็นแบบนี้แหละ มึงไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองหรอกนะ เพราะขนาดกูอะยังรักมึงในแบบที่มึงเป็นแบบนี้เลย มึงคงไม่ได้เจอกูแล้วล่ะ กูมาให้มึงเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายอะโชคดีนะมึง นั่นแฟนเก่าเหรอ ดราม่าดีวะ กูกลับก่อนนะ เอ้า มึงรู้ปะวันนั้นที่กูขับรถชนอะวินาทีนั้นคิดว่ากูจะตายแล้วนะ แม่งเห็นภาพตั้งแต่ตอนกูเกิด ตอนแม่กูตาย ตอนกูหัวเราะกับเพื่อน ตอนกูมีความสุข เห็นภาพคนสุดท้ายที่กูคุยด้วย ก็คือมึง แล้วมึงรู้ปะว่าถ้าวันนั้นมึงเป็นอะไรขึ้นมา กูคงโกรธตัวเองไปตลอดชีวิตอะ แล้วไงวะ สุดท้ายแล้วมันก็คือคนที่ช่วยชีวิตกูไว้นะ มึงว่าถ้ากูตายจริงๆขึ้นมา จะมีสักกี่คนวะที่ร้องไห้ให้กู จะมีคนเสียใจไหม หรือว่าเขาจะดีใจกันวะ ที่คนที่เหี้ยแบบกูหายไปจากโลกคนหนึ่งอะ มึงก็พูดเวอร์เกิน บนโลกเนี้ย มีคนเที่ยวกับมึงตั้งเยอะ แล้วถ้าเทียบกับไอ้บอสตันนะ กูว่ามึงแม่งนักบุญไปเลยวะแล้วเอาเข้าจริงอะถ้ามึงเป็นอะไรขึ้นมานะ อย่างน้อยๆมึงก็จะมีกูยืนร้องไห้ให้มึง งั้นถ้าวันนั้นมาถึงอะ
มึงร้องเพลงไมโครหน้างานศพกูได้ปะกูขอแบบ อย่าดีกว่า ลืมเสียดีกว่า ลืมซะเรา ไอ้สัตว์พอแล้วไม่เอาเลิกพูดเรื่องในตายดิกูเป็นคนมีความฝันเว้ยกูยังไม่อยากตาย โอเค งั้นไหนๆกูก็ไม่ตายแล้วอะกูขอไปเทศกาลดนตรีรอบโลกกับมึงได้ปะทำตามความฝันมึงอะ ได้ดิแต่กูไปแบบลำบากนะ ลูกคุณหนูแบบมึงเนี่ย จะไปไหวเหรอ ไหวดิ กูไปได้ทุกที่อะถ้ามีมึง มึงรู้ป่ะชีวิตกูแม่งไม่เคยต้องยอมใครขนาดนี้มาก่อนเลยวะ กูก็ไม่เคยข้างรักใครจนขับรถมาไกลขนาดนี้เหมือนกัน ไปเกมออนมึง กูใกล้จบโปรแกรมบำเพ็ญประโยชน์แล้วอะขอบใจนะที่มาเป็นเพื่อน ไม่เป็นไร มึงก็อย่าลืมไปหาจิตแพทย์เรื่องเลิกเหล้าด้วยอ่ะ ไม่เลย คืนนั้นมึงหายไปไหนมาวะโทรไปก็ไม่รับ กูเป็นห่วงนะเว้ย ไปหาเพื่อนอะ เพื่อนนี่ใช่แซนปะ ชัดเจนว่ะ มิวฉันก็ฉลาด ไอ้ท็อปบอกมึงเหรอ ท็อปรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ กูว่าเดาจากพฤติกรรมมึงนั่นแหละ พี่โยก็รู้ คนอื่นก็รู้ พี่เห็นบอกกูเลย ไม่รู้ว่า กูแค่ไม่อยากเสียมึงไปอะมิว ตอนมึงทำแบบเนี้ย มันก็ไม่ต่างจากที่ท็อปทำกับกูเลยนะเว้ย แต่กูดีใจนะเว้ย ที่มึงเลิกแซนอะ มึงไม่โกรธกูเหรอ กูจะไม่มีสิทธิ์โกรธอะไรมึงวะ มึงนี่ต้องเกลียดกูมากกว่าอีก มึงก็เห็นชัดอยู่แล้วปะว่ากูคบมึงไปชดท็อปอะ จริงๆ กูก็รู้อยู่แล้วแหละ แต่กูพยายามหลอกตัวเองอะพยายามหลอกตัวเอง คิดว่ามึงอาจจะรักกูจริงๆ ก็ได้ แต่มันก็เห็นชัดแหละว่ามึงยังรักไอ้ท็อปอยู่อะ กูก็โง่เหมือนที่มึงด่ากูนั่นแหละเลย เฮ้ย กูขอโทษ กูไม่ตั้งใจจะด่ามึงอะแต่มึงจะให้โอกาสมันจริงเหรอวะ ก็อยากลองดูอะมึง กูก็เห็นความพยายามของมันนะ แล้วแต่มึงแล้วกัน แต่ถ้าข่าวนี้มันเฮี้ยกับมึงอีกอะกูเอามันเข้าโรงพยาบาลแน่มึงคอยดูเลย ตัวกับเปียกแค่เนี้ย
มึงอ่ะ ห่วงตัวเองเถอะ เออ มึงเจอคนที่มึงชอบแล้ว ถ้าเขาชอบมึงก็รักมึงอ่ะ ก็รักษาเขาไว้ดีนะเว้ย อีโก้มึงเนี่ยลดบ้าง ไม่ได้มีใครเขาทบมึงได้ทุกเรื่องนะเว้ย ขอบใจมึงนะ เออ กูรักมึงนะ กูก็รักมึงนะเว้ย เฮ้ย ดีนะกูกับมึงไม่ได้กันก่อนอ่ะ งั้นจะมองหน้าเนี่ยติดวะ มึงพลาดประสบการณ์ที่ดีในชีวิตไปเลยนะเว้ย โถขี้โม้ชิบหายมึงอ่ะ กูพูดจริง กูอยากมาขอโทษอ่ะ ขอโทษกับความเหี้ยห่างกูช่วงเนี้ย ของออกแล้วเหรอถึงเพิ่งรู้ตัว ของออก เชื่อม กูไม่ได้ผีเข้านะเว้ย กูแค่หลงทางจริงๆอ่ะ กูอยากให้มึงเข้าใจนะเว้ยว่าสิ่งที่กูโดนอ่ะ มันทำให้กูเสียความมั่นใจในตัวเองขนาดไหนอ่ะ กูก็แค่คิดว่าถ้ากูเป็นคนอื่นได้อ่ะ กูคงจะแข็งแกร่งขึ้นอ่ะ แล้วเป็นไง ไอ้มิวคนนั้นเนี่ยยัง can't come to the phone right now อีกไหมฮะ เชื่อม อืม มึงยังอยากกลับมาทำโฮสเทลกับพวกกูอยู่ปะวะ ก็ถ้าพวกมึงสัญญาว่าพวกมึงจะไม่มั่วกันอีกเนี่ย กูก็จะกลับไปทำต่อ เชื่อม อืม กูว่ากูยังรักท็อปอยู่อ่ะ โอ้โห ชัดมากไม่มีอะไรจะชัดไปมากกว่านี้ได้แล้วแล้วก็ไอ้ท็อปเนี่ยก็ยังรักมึงมากๆอยู่ค่ะ คืนวันฮาโลวีนเนี่ยกูยังเห็นเลยนะว่าไอ้ท็อปเนี่ยมันอยู่ข้างมึงไม่ห่างดูแลอย่างดีเวอร์ๆแต่จริงๆเนี่ยความผิดมันเนี่ยก็เฮี้ยแหละมันเกินที่จะยกโทษให้กูเข้าใจนะ แต่ไม่รู้วะกูไม่เชียร์แล้วแต่กูเนี่ยก็อยากให้มึงอะทำตามหัวใจตัวเองนะไม่ใช่ว่าฟังแต่มาทุสอนอะ ฟ้าสวัสดีครับ เอาให้ต้อมไปไหนมา ไปหาเพื่อนมา พี่มิวสวัสดี มึงลองมาช่วยสาวด้วยนะเว้ย ต้อมเป็นไรวะ มันเพิ่งเลิกกับแฟน ก็คงนอยแดกอยู่อะแต่มันไม่สนใจหรอกเดี๋ยวมันก็มีแฟนใหม่ เป็นเบี้ยนี่มันง่ายกว่าปะวะ เป็นเฮียอะไรเนี่ยก็ยากหมดนั่นแหละค่ะ มันอยู่ที่ตัวเนาะ แล้วแดกเส้นอืดมาแล้วเนี่ย เออ ไปด้วยครับ ครับ ชั้นไหนครับ อ๋อ อ๋อ ชั้นเดียวกันสินะครับ เอาตัวละครใหม่ นี่คิดว่าจะจบอย่างง่ายๆแล้วนะ ไหวปะครับ ให้ผมช่วยถือไปส่งไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรจริงๆครับ ห้องผมข้างหน้านี่เองครับ ห้องผมก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันครับ เอา คีย์การ์ดก็มีอ่ะ จะกดทำไมอ่ะ I'm getting tired of your bullshit. I'm tired of your voice. โอ้ย I'm getting tired of the way you leave me hanging with no choice. มิวจะให้โอกาสเราใช่ไหม ให้โอกาสอะไรอีกอะท็อปทำไม
ต้องพาแฟนเก่ามานอนที่ห้องอยู่เลย ก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันใหม่อ่ะเราอยากให้มิวระบายทุกอย่างออกมา แล้วเรื่องโบยิ่งอะ ทำไมทุกคนถึงเกลียดกูวะทำไมกูถึงหยุดทำเหี้ยๆจากคนอื่นไม่ได้วะ บางทีมึงก็อาจจะอยากถูกรักก็ได้นะ คิดถึงมึงนะเว้ย กูไปหาข้อมูลมาให้มึงแล้วพวกสถานบำบัดทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดอะ ถ้ามึงอยากให้กูไปอ่ะกูไปได้นะ แต่กูมีข้อแม้อย่างนึงมึงกล้าไปหาพ่อมึงแล้วบอกว่ามึงเป็นลูกเขาปะ พี่ครับ เฮ้ยโอเคอย่างน้อยๆทุกคนก็ถือว่าถึงจุดรีเทิร์นกันจริงๆนะครับ EP นี้มันเริ่มกลับมาเข้ารูปเข้ารอยแล้ว3 ตอนที่เหลือคือการเคลียร์ปมต่างๆที่มันยังค้างคากันอยู่ในใจนะฮะEP นี้พูดกันเป็นคู่ๆได้เราจะไม่ว่าใครเลวแล้ว EP นี้ถือว่าทุกคนมันได้บทเรียนแล้วว่าสิ่งที่ตัวเองเจอมันคืออะไรอดีตให้เป็นอดีตไปมันผ่านมาแล้วนะครับทุกคนต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เดินหน้าต่อนะคู่แรกก็คือบอสตันนะครับผมกับตัวของนิกบอสตันเนี่ยก็คือว่าเขาไปทำเหี้ยกับน้องชายเขาเพื่อนเขามีแล้วนะคือตัวของอะตอมเนาะน้องชายของน้องชายเชื่อมเนาะซึ่งถามว่าเหี้ยไหมโอเคเหี้ยในเรื่องของการที่ไม่ได้ยับยั้งชั่งใจนะครับผมถือว่าความอดทนน้อยเกินไปนิดนึงแล้วกันแต่จริงๆแล้วสำหรับเรารู้สึกว่าเขาแฟร์แล้วนะเขาบอกแล้วด้วยว่าสิ่งนี้เขาทำแบบนี้มันคือแค่การสอนนะมันไม่ได้ความรักไม่ได้ความผูกพันแต่ตัวอะตอมเองต่างหากที่ผูกพันกับเขาแล้วรู้สึกดีกับเขาบางครั้งก็อันนี้มันเป็นเรื่องของคน2 คนแล้วแหละมันต้องตกลงกันเองมันพูดไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะฮะเพราะบางครั้งสมมติว่าเราไปมีความผูกพันกับใครขึ้นมาสมมติเราไปมีเซ็กซ์กับใครสักคนหนึ่งขึ้นมาโดยที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ผูกพันกับเขาเราแค่มองเป็นเรื่องเซ็กซ์อย่างเดียวแต่เขาได้มาผูกพันกับเราบางทีเราก็ต้องตัดเขาทิ้งไปนะฮะแล้วจะหาว่าเราไปทำร้ายจิตใจเขาก็ไม่ถูกเพราะว่าในเมื่อวันที่มันเริ่มขึ้นมาเริ่มกันด้วยวันไนท์สแตนด์เนาะไม่ได้เริ่มกันด้วยความสัมพันธ์ของการที่จะคบกันคุยกันและเป็นแบบเป็นแฟนกันมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจฝั่งทั้งบอสตันแล้วก็อะตอมนะฮะแต่อะตอมเนี่ยก็มันเป็นเด็กด้วยแหละมันเหมือนกับมีความหวังครั้งแรกเป็นผู้ชายคนแรกด้วยเหมือนที่เขาพูดว่าคำว่าขึ้นครูเนาะเขาได้ขึ้นครูคนแรกกับบอสตันเสร็จแล้วอยู่ดีๆก็จะมาแบบเป็นอย่างนี้หรอแล้วเขาจะเป็นยังไงต่อชีวิตเขายังไงมันเหมือนช่วงเสียศูนย์นะฮะเหมือนเพิ่งจะรู้สึกชอบผู้ชายแล้วก็ต้องมาเลิกกับแฟนผู้หญิงมันเลยมีอะไรอย่างที่มันเสียศูนย์นะถามมันเลยหาเรื่องผ่านไปว่าอย่างน้อยฉันเลิกกับผู้หญิงแล้วฉันต้องมาคบกับผู้ชายได้มันก็เลยพอไม่ได้คบมันก็เอาแบบเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาในหัวใจนะครับผมแล้วก็หาคนที่จะเป็นแพ้รับบาปในเรื่องนี้ว่าใครเป็นคนที่ผิดในเรื่องนี้ที่ไม่ใช่เขามันก็เลยมาลงที่บอสตันถามว่าบอสตันผิดไหมมันก็ผิดส่วนหนึ่งแต่ถามว่าเด็กมันยั่วขนาดนั้นแล้วอะแล้วเด็กมันเป็นคนนำเกมอีกแล้วไม่อยู่ตรงนั้นน่ะมันคือแบบเอาอย่างนี้ถ้าโตเราว่าถ้าโตมากๆแล้วอาจจะพอหรือถ้ามีวุฒิภาวะพอประมาณหนึ่งแล้วว่าจะรู้ว่าอันนี้ไม่ควรทำแต่เชื่อเถอะเวลาพอเป็นเรื่องของเซ็กซ์เรื่องอะไรบางทีเราอันคอนโทรลจริงๆครับมันควบคุมไม่ได้หรอกสติเท่านั้นแหละที่เราไม่ควบคุมได้แต่ภาวะตอนนั้นน่ะที่เขา2 คนมาก็คือกึ่มมีคนนึงเมาเพิ่งมาจากการเที่ยวนู่นนี่นั่นถูกปะแล้วยังอยู่ในห้องถ่ายรูปอีกความรู้สึกคือแบบคือมันคุมอ่ะถามตรงๆว่าคุมได้ไหมได้นี่ป่าพี่พูดว่าคุมได้นะแต่ให้คิดในใจเราคิดตามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จริงๆกับเราแบบนี้เราจะคุมได้ไหมก็อาจจะคุมไม่ได้เหมือนกันนะก็เลยรู้สึกว่าเราเลยไม่รู้สึกว่าบอสตันมันผิดมากนะเพราะรู้สึกว่าถ้ามันมีคนมายั่วเราแบบนี้มีคนที่บอกว่ามาทำอะไรแบบเนี้ยเราก็อาจจะเผลอเลอไปก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเพราะว่าเรามองว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่คุยกันแล้วเราไม่ได้คุยกันแบบแฟนคิดว่าน้องคนต้องเข้าใจเนาะกลายเป็นไม่เข้าใจซะงั้นทีนี้พอมาเป็นตัวของบอสตันกับนิกเนี่ยมันก็เลยพีคเลยเพราะว่าตัวนิกเองเนี่ยได้มาคุยกับทางคำนิกเหมือนกันเนาะนิกที่แบบไปลองจูบกับตัวของแซนอะไรเงี้ยสุดท้ายก็หัวเราะจักออกมาว่าไม่ใช่เพราะบางทีอ่ะถามว่าจูบแล้วมันรู้สึกไหมว่าชอบไม่ชอบมันรู้สึกนะครับถ้าสมมติว่าคุณจูบกับคนที่คุณไม่ได้ชอบอะรู้สึกว่าไม่ได้ความรักอะมันรู้สึกว่าในการจูบครั้งนี้มันค่อนข้างจะดาดดื่นนิดนึงมันค่อนข้างรู้สึกว่ามันเป็นการจูบที่เร่าร้อนเป็นจูบที่เหมือนกับมีแค่กามอารมณ์อยู่ในนั้นเป็นจูบรู้สึกว่าแค่เป็นความสนุกแต่ไม่ใช่จูบที่มันมีความละมุนมันไม่ใช่จูบที่รู้สึกมีความสุขไม่ใช่จูบที่รู้สึกมีความอบอุ่นอยู่ในนั้นมันคนละฟีลลิ่งจริงๆอันนี้ถ้าสมมติคนไม่มีความรักหรือคนไม่มีความอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ถ้าสมมติใครมีจะต้องเข้าใจสิ่งนี้ฮะว่าจูบกับคนที่เราเป็นแฟนกันหรือคนที่เรารักด้วยเนี่ยกับจูบคนที่เราไม่ได้รักอะครับแต่แค่เรื่องเซ็กส์อะมันจะต่างกันมากๆเพราะเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่านิกที่จูบกับบอสตันมาบ่อยๆแล้วกับแซนที่จูบกับตัวของเรย์มาบ่อยๆแล้วจะแยกออกว่าจูบกับพอเรามาจูบกันเองมันไม่ใช่เหมือนฟีลลิ่งที่เรารู้สึกกับคนที่เราชอบ
เขาก็เลยเบรกตัวเองออกมาก็เลยกลายเป็นเรื่องขำๆนะนอนกอดกันธรรมดาสุดท้ายก็โดนเรย์มาแทรกระหว่างกลางนะครับผมทีนี้ตัวนิกเองเนี่ยเขาก็อยากจะเริ่ม move on แล้วอยากจะมีความรักครั้งใหม่แล้วเขาก็เลยเปิดโอกาสให้ตัวเองอย่างน้อยเขารู้สึกว่ามันก็น่าจะมีโอกาสอื่นเข้ามามีคนเข้ามาชอบอย่างพี่แดนอย่างเงี้ยเข้ามาชอบก็เลยโอเคลองเปิดใจให้พี่แดนดูแล้วก็อยากจะคุยกับพี่แดนไม่คิดแต่ลึกๆเขาเชื่อเถอะว่าเขายังตัดใจจากตัวบอสตันไม่ได้แค่อยากจะ move on มันพี่แดนเขาเหมือนเป็นตัวตายตัวแทนมันหนึ่งเผื่อว่าพี่แดนจะมีพลังพอที่จะทำให้เขา move on จากความรักที่มันไม่ดีก่อนหน้านี้ได้ก็ไม่รู้พี่แดนจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าแต่น่าจะไม่เป็นเพราะดูตัวอย่างตอนต่อไปแล้วก็ยังกลับไปหาบอสตันนะทีนี้กับพี่แดนเนี่ยพอกับพี่แดนปุ๊บก็แอบเห็นบอสตันก็เลยเข้าไปเคลียร์ในห้องน้ำแล้วว่าชอบสิ่งที่ตัวของนิกคิดนะฮะคือนิกเขาทำทุกอย่างแล้วเขาทำไปหมดทุกอย่างแล้วบอสตันก็ยังไม่กลับมาการที่เขามาคุยกับบอสตันครั้งนี้เขาเชื่อว่าเป็นครั้งสุดท้ายเพราะเขาตั้งใจจะ move on แล้วสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารก็คือว่าโอเคมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เจอกับเธอแต่ฉันอยากจะบอกเธอในสิ่งที่ฉันอยากจะบอกเลยฉันไม่ได้บอกนั่นคือฉันอยากจะบอกว่าเธอเก่งนะฉันบอกว่าเธอมีค่ามากกว่าที่คนคิดนะเพราะฉันยังเห็นค่าตัวนั้นของเธอเลยฉันยังหลงรักตัวตนของเธอเลยเธอไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเธอเป็นคนดีที่สุดในแบบของเธออยู่แล้วในแบบนี้ของเธอมีคนที่รักเธอนะเพราะมันจะลิงก์ไปกับ EP หน้าที่บางครั้งที่เธอรู้สึกเป็นคนเหี้ยเป็นคนไม่ดีเพราะเธอต้องการแค่ถูกรักหรือเปล่าเหมือนกับกลับไปประโยชน์ที่พี่เคยเดาเลยว่าตัวบอสตันปัญหาอะไรบอสตันมันมีแต่เซ็กส์นำถูกปะมันมีแต่เซ็กส์เขาขาดแม่เขาไปเขามีแต่คุณพ่อเขาใช้เซ็กส์นำในการทำหลายๆเรื่องการที่คนใช้เซ็กส์นำอะครับเพราะมันคือเซลล์เอสติมต่ำนะฮะคือมันรู้สึกว่ามันมีความมั่นใจหรือความมั่นคงในตัวเองต่ำมันถึงต้องการหาความสุขจากเรื่องพวกนี้อยู่เรื่อยๆกับคนไม่ซ้ำหน้าเพราะรู้สึกว่าการผูกพันกับใครการผูกมัดกับใครแล้ววันหนึ่งจะเสียใจขึ้นมามันจะทำให้เราจิตใจไม่มั่นคงมันทำให้เราเสียศูนย์เพราะฉะนั้นเราเลยไม่กล้าเอาหัวใจผูกมัดกับใครเลยมันเลยทำให้หัวใจตัวเองไม่พร้อมที่จะถูกรักเช่นกันพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยพอตัวของนิกได้ไปพูดประโยคที่มันแบบจิ้มใจดำก็คือว่าเธอเป็นคนดีอยู่แล้วเธอเป็นคนดีแบบของเธออยู่แล้วมันมีคนรักเธอในแบบนี้อยู่แล้วเธอแค่กลัวว่าจะไม่มีคนรักเธอในแบบนี้หรือเปล่าเธอเลยพยายามไม่ผูกมัดกับคนอื่นเธอพยายามทำตัวเฮี้ยใส่คนอื่นเพราะเธอกลัวการผูกมัดกับคนอื่นเพื่อให้เห็นว่าฉันเก่งนะฉันกลางฉันมีดีอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้อยากเอาชนะคนนู้นคนนี้ให้รู้สึกว่าฉันเก่งมากพอที่ฉันจะแบบว่าไม่ต้องกลัวว่าเธอจะน้อยหน้าใครแต่จริงๆแล้วพอมีคนนึงรู้สึกว่าเธอไม่น้อยหน้าใครเลยเธอเป็นคนที่ดีที่สุดในแบบของเธอและฉันก็รักเธอมันเหมือนกับไปสะกิดใจของตัวของบอสตันนะครับว่าฉันไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยฉันไม่เคยเจอคนที่พูดดีแบบนี้เลยฉันไม่เคยเจอคนที่แคร์ฉันแบบนี้เลยมันก็เลยมีแบบจุกๆเหมือนกันนะแล้วอาจจะรู้สึกว่ามีอยากจะแบบเฮ้ยหรือจริงๆแล้วนี่คือคนที่เราตามหาวะนี่คือคนดีกว่าที่เราคิดว่าอาจจะเกิดเป็น EP หน้าขึ้นมาได้ว่าเขาอาจจะลองเปิดใจให้นิกก็ได้นะฮะลองที่จะรู้จักรักและมีความรักดูก็ได้ตัวนี้ก็มีความหวังเก็บไว้ก่อนรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคมาอีกคู่หนึ่งนั่นคือแซนกับเรย์เนาะคู่นี้มันก็รู้กันอยู่แล้วว่าชอบกันน่ะสุดท้าย EP นี้เขาเฉลยว่าฉันชอบแกแกจะชอบใครหรือเปล่าฉันไม่รู้แล้วแต่ฉันต้องบอกว่าฉันชอบแกแต่ถ้าสมมติว่าฉันจะไม่เป็นตัวเลือกให้แกแล้วนะในมุมของแซนเนาะถ้าฉันเจอใครที่ดีกว่าไม่มีเงื่อนไขฉันขอไปกับคนนั้นเลยมันแกมีเวลาเลือกอยู่นะเรย์แกจะเลือกฉันหรือเปล่าก็พูดแบบนี้ก็ถือว่าตรงไปตรงมาดีเนาะเรย์จะได้ไปจัดการตัวเองว่าตกลงเรย์รู้สึกยังไงกันแน่กับความรู้สึกของแซนกับมิวมันเหมือนกันไหมเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับที่เราพูดอีพีก่อนเลยว่าความรู้สึกกับมิวมันเป็นแค่ความอยากเอาชนะมันรู้สึกว่าฉันอยู่กับมิวแล้วว่าฉันทำดีกับมิวมา4 ปีมิวไม่เคยรักฉันเลยฉันไม่เคยได้ตัวมิวเลยไม่เคยมีเซ็กซ์กับมิวเลยมิวถึงพูดประโยคแบบว่าเอาทั้งหมดเนี่ยคืออยากจะแค่มีเซ็กซ์กับฉันเหรอแต่สำหรับเรย์คือการมีเซ็กซ์คือการยอมให้คือการรักตอบแต่การไม่มีเซ็กซ์คือการไม่รักตอบเขาเลยคิดว่าตกลงจริงๆแล้วมิวไม่ได้รักเขาหรอกมิวก็ยังหลงรักท็อปอยู่เลยแหละมีแค่เขาเป็นตัวสำรองมีแค่เขาเป็นตัวเหมือนกับว่าประชดประชันอะไรเงี้ยขณะเดียวกันเนี่ยแต่ตัวของถึงให้เรย์รู้แบบนั้นเรย์ก็ไม่กล้าปล่อยมิวไปเพราะเรย์แค่ไม่อยากรู้สึกเป็นคนแพ้ในความสัมพันธ์เขาอยากที่จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาชนะในความสัมพันธ์นั้นเพราะเขาเลือกแสดงสิ่งนั้นน่ะกับตัวแซนเช่นกันเขาไม่ยอมให้แซนหนีไปจากชีวิตเขาเพราะรู้สึกว่าถ้าแซนหนีไปเขาจะแพ้เขารู้สึกเขาอยากจะเอาชนะให้ได้พอมันเป็นฟิลแบบนั้นเนี่ยเวลาเรามีความรักอะครับมันเอาชนะกันไม่ได้หรอกมันไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้นะฮะมันมีอยู่ที่ว่าใครยอมใครไม่ยอมใครด้วยสถานการณ์ใดหรือเปล่าแค่นั้นเองงั้นสิ่งที่เรย์กำลังเจอคือแซนจะไม่รอแล้วนะแล้วเขาจะไม่ชนะแซนอีกต่อไปแล้วเขากำลังจะแพ้สิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาต้องเข้าใจตัวเองว่าตัวเองรู้สึกยังไงเขาเลยขอเวลาหน่อยพ
ขอเวลาหน่อยปุ๊บจังหวะเดียวกันกับที่ตัวของมิวเองก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเรย์ก็ไม่ได้ชอบเขาแล้วตัวมิวก็เริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าฉันชอบใครก็เลยได้มีโอกาสได้ไปคุยกับเขาแล้วก็เคลียร์กันในโรงพยาบาลเนาะแล้วก็เลิกกันว่าตกลงเราเป็นแค่เพื่อนกันเถอะก็โชคดีที่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยกว่านั้นถ้าเกินเลยกว่านั้นจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วก็ได้เพราะว่ามันจะแบบมองหน้ากันไม่ติดนะฮะแต่คือตอนนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นก็คือกลายมาเป็นแบบเพื่อนกันก็โอเคกอดกันเข้าใจกันนะฮะแล้วตัวเรย์ก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยจริงๆเขารักใครเขาไม่เคยทุ่มเทให้ใครขนาดนี้ถึงเขาจะทุ่มเทให้มิวก็จริงนะแต่เขาแค่ทุ่มเทให้มิวเพราะเขาอยากเอาชนะมิวอะแต่เขาไม่ได้มีมิวอยู่ในหัวใจขนาดที่มานั่งคิดตลอดเวลาว่าฉันควรทำยังไงกับเขาฉันมีภาพในหัวเป็นเขาเมื่อตอนเป็นแฟนกันหรือเปล่าแต่กับแซนนั้นใช่ขับรถ 2-3 ชั่วโมงขึ้นเขาเพื่อจะมาหาได้เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็รู้ตัวแหละว่าเขารักแซนสุดท้ายตอนนี้ก็แค่ยอมรับตัวเองนะฮะแล้วก็ going ต่อไป move on ต่อไปกับความรักที่มันดีตรงนี้ตัวแซนเองก็เปิดกับตัวของเรย์แล้วมันอยู่ที่ว่าเรย์จะพร้อมกับแซนเมื่อไหร่ตัวอย่างอีพีหน้าจะเห็นว่าเรย์ร้องไห้หนักมากนะครับผมว่าเขามีการท้าแซนว่าโอเคแซนท้าว่าถ้าจะเป็นแฟนกันเธอต้องไปบอกตัวเรย์เองถ้าอยากเป็นแฟนกันนั้นต้องบอกแซนเนี่ยต้องไปหาพ่อของเขาก่อนแล้วบอกว่าฉันเป็นลูกเขาเหมือนกันมีการท้าทายกันอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราจะเห็นฉากหนึ่งที่เหมือนกับตัวเรย์ก็ร้องไห้หนักมากเช่นกันก็เลยคิดว่าเรย์มันมีปมครอบครัวอยู่นะฮะมันมีปมของการติดยาติดเหล้ามันมีหลายอย่างที่มันต้องเคลียร์สะสางตัวเองออกไปอย่างเงี้ยแต่มันยังเคลียร์ไม่ได้เพราะลึกๆมันยังมีความกังวลอะไรอยู่ลึกๆมันยังมีความรู้สึกว่าไม่พร้อมมีความรู้สึกของการที่ครอบครัวไม่สมบูรณ์อยู่ในนั้นถ้าเคลียร์ตรงนั้นได้แหละมันคือการปลดล็อกทุกอย่างออกมาก็อาจจะทำให้เขาน้ำตาแตกได้ในพี่ต่อไปว่าอยากรู้ว่าใครจะปลดล็อกเขาด้วยประโยคแบบไหนก็ต้องรอดูตรงนั้นนะฮะก็ระหว่างกับเรย์แล้วก็แซนแต่เรย์แซนคงคู่กันอยู่แล้วแหละไม่ต้องคิดมากอย่างตัวตอนก่อนโอ้โหอีพีนี้ก็คือแบบเลิฟซีนซะรอดูอีพีหน้าว่าจะเป็นยังไงกลับมาคู่รักของเราตัวของมิวแล้วก็ท็อปนะครับท็อปก็คือคนที่รักมิวนั่นแหละเราจะเห็นว่าเขาจะน่ารักขึ้นเรื่อยๆดูแลมิวอย่างดีนะครับผมความรู้สึกคือคนแบบเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตามตือแล้วว่ามันมีความรู้สึกดีจริงๆมันจริงๆอ่ะมันรู้สึกว่ามันความรู้สึกที่เขายังรักคนนี้อยู่จริงๆเพราะฉะนั้นน่ะการที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือทำให้เห็นว่าท็อปได้พิสูจน์อะไรบางอย่างในใจของมิวไปเรียบร้อยแล้วแถมดูพอแม่เขามาอีกเนาะ2แม่มาเนี่ยตัวท็อปก็เข้าไปดูแลเทคแคร์แม่ก็ชอบเอ็นดูอีกเหมือนแม่ก็เป็นการบีบไกลๆว่าแกเขาชอบแกนะแกต้องรู้ตัวได้แล้วเขาเลยมีฉากที่ไปคุยกับเชื่อมว่าถึงความผิดมันจะเหี้ยแน่โอเคกูจะไม่เข้าข้างแล้วให้มึงทำตามใจตัวมึงเองแล้วกันถามว่ามันเหี้ยไหมมันเหี้ยแหละจริงๆแต่สุดท้ายมันอยู่ที่การให้อภัยครับพี่รู้สึกแค่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของมิวอ่ะมันคือการที่มันเป็นครั้งแรกและเขาไม่เคยมีประสบการณ์ความรักเลยเขาเลยตั้งความหวังไว้สูงพอสุดท้ายมันไม่เป็นไปตามนั้นมันเลยพังทลายลงนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเรารู้จริงๆแล้วเนี่ยคือบางครั้งคนเรามีความสัมพันธ์กันนะครับมันต้องรู้จักให้อภัยกันบ้างถามว่าเรื่องของท็อปร้ายแรงไหมร้ายแรงแต่มันควรให้อภัยก่อนแล้วดูว่าเขาปรับตัวได้ไหมเพราะคนทุกคนต้องการขอโอกาสในการปรับตัวเป็นคนดีเหมือนกันแหละถ้าเขาจริงใจหรือเขาต้องการนะงั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาแค่รอเวลาเฉยๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรให้อภัยก่อนแล้วดูท็อปต่อไปว่าท็อปเขาสามารถจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ไหมแต่มันดันกลายเป็นว่าเขาเฮิร์ตจนไม่ให้อภัยท็อปด้วยเลยก็กลายว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมีความคาอยู่ในใจสิ่งที่ทำทุกอย่างมันแค่การประชดประชันน่ะมันก็เลยกลายว่าทำให้ตัวเองดรอปลงดาวลงผอมลงติดยาติดบุหรี่เพราะแค่ต้องการประชดใครสักคนหนึ่งบางครั้งเรื่องแบบนี้มันบอกกันไม่ได้นะครับมันไม่มีใครมาสะกิดบอกหรอกว่าแกกำลังทำประชดคนอื่นอยู่นะบางทีมันก็พูดไม่ได้มันก็ต้องปล่อยให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเขาเองสุดท้ายมิวก็ได้เรียนรู้นะฮะชอบมากที่ท็อปเลยจะไม่บอกโหเชียร์สุดจิตสุดฤทธิ์ว่าอย่าไปบอกเรื่องของแซนกับเรย์เลยมิวเขาฉลาดเดี๋ยวมิวเขารู้เองเขาถามเองการบอกไปเหมือนว่าเราต้องการไปดิสเครดิตคู่แข่งเนาะมันยิ่งทำให้ตัวเขาดูไม่ดีในสายตาของน้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวของมิวก็มีโอกาสไปคบกับท็อปสูงมากๆแต่ท็อปเนี่ยสิเขาเกิดการนอนไม่หลับเขาก็เลยเรียกแฟนเก่าเขามาเหมือนกับทำให้ตัวเขานอนหลับเหมือนกับมีอะไรด้วยกันหรือนอนด้วยกันนะซึ่งแฟนเก่าเขาก็คือม่อนนั่นเองทีนี้แหละพีคเลยนะครับผมก็ต้องรอดูแล้วว่าเรื่องมันจะไปยังไงต่อนะครับเพราะว่าตัวของมิววันที่คิดได้เนี่ยอยากจะกลับมาหาเนี่ยมันก็เป็นวันที่ท็อปเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆเขาแล้วเขาก็ไปเรียกแฟนเก่ากลับมาแล้วแต่แฟนเก่าก็ยังเป็นแฟนเก่าครับยังมันก็ไม่สู้แฟนใหม่หรอกแต่ก็อย่าลืมว่าในมุมของมิวเขาก็คือแฟนเก่าคนนึงเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะมันคือการฟาดกันของแฟนเก่าเพื่อจะไปเป็นแฟนปัจจุบันหรือแฟนใหม่นะฮะเพราะฉะนั้น2คนนี้ก็จะมองกันและกันอยู่ตลอดเวลาเรารู้สึกว่า EP หน้าจะเห็นว่าเขาจะมีฉากเหมือนกับแบบเล่นเกมกันหรืออะไรบางอย่างถูกบ้างเราคิดว่าน้องจะเป็นคู่แข่งแน่นอนนะฮะ
กลายเป็นว่าตอนนี้ท็อปเป็นสิทธิ์มีสิทธิ์เลือกอีกแล้วแต่ว่าถ้าเธอไม่เลือกฉันจะไปเลือกคนนู้นคนนี้แต่ลึกๆอย่างไรท็อปก็เลือกมิวอยู่แล้วเราคิดว่ายังไงคะแนนก็ออกมาอย่างไรเทใจไปก็ไม่ได้ทางมิวแหละยังไงท็อปก็เลือกมิวนะฮะแต่อยู่ดีก็จะเคลียร์ยังไงเฉยๆว่าเธอจะอะไรกับฉันอีกนี่ขนาดฉันมาขอคืนนี้เธอแล้วฉันคิดว่าเธอจะอยู่คนเดียวเหงาเปล่าเธอยังหาคนมาคลายเหงาเธออีกแล้วฉันจะทำยังไงถ้าต่อไปเธอไปหาคนมาแบบนี้มาอีกในวันที่เราเป็นแฟนกันมันคงเครียดเนาะมันก็เลยต้องแบบว่าขอเวลาคิดนิดนึงในมุมของมิวนะตอนแรกเหมือนจะดีใจเข้ามาแล้วต้องมาคิดต่อโอเคว่าจะประมาณนี้แหละครับ EP นี้นะฮะถือว่าเป็นการรีเทิร์นที่โอเคทำออกมาได้ดีแหละทุกคนมีเวลาในการได้เอาไปใช้ความคิดกับตัวเองอยู่กับตัวเองได้เวลาคิดว่าทบทวนว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันดีหรือไม่ดีเท่านั้นเองนะฮะพอทุกคนรู้ตัวแล้วมันทำให้ตัวเองไปปรับปรุงได้ต่อนะครับใน EP ต่อๆไปซึ่งเราเห็นการปรับปรุงตัวของทุกๆคู่แล้วแหละว่าจะเป็นยังไงก็ดีที่มันไม่พังทลายจนแบบโหเละตุ้มเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะฮะก็อย่างเป็นพังทลายที่พอจะทุกคนดึงกลับเข้ามาได้ต้องรอดูแล้วกันว่าเขาจะดึงตัวละครแต่ละตัวกลับมายังไงอย่างน้อยๆเราเห็นบอสตันกับนิกแวบๆแล้วที่มากอดกันถูกปะโอเคขอบคุณอีกครั้งครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย